ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของเทคนิคในการหาลิมิตแบบต่างๆนะครับทีนี้ลิมิตหลายๆครั้งนะครับเวลาที่เราหาลิมิตเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยโอเคมันมาอยู่ในรูปของฟังก์ชันเศษส่วนก็จริงแต่เวลาที่เราลองแทนค่าลงไปเนี่ยมันจะกลายเป็นอย่างกรณีนี้เนี่ยพอแทนค่าลงไปตัวเศษเป็นศูนย์ตัวส่วนก็ศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าก็เราไม่ได้สามารถหาลิมิตออกมาได้โดยง่ายนะครับในลักษณะแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น indeterminate forms นะครับก็มีทั้งหมดตามนี้นะครับก็ถ้าเจอฟอร์มแบบลักษณะแบบนี้แสดงว่าห้ามตอบนะครับห้ามตอบ0หรือห้ามตอบเป็น infinity นะครับมันอาจจะเป็นตัวเลขสักตัวหนึ่งเพียงแค่ว่าเวลาเจอฟอร์มนี้ห้ามตอบ infinite ส่วน infinite ก็ห้ามตอบนะครับห้ามบอกว่าตัวเศษเป็น infinite ดังนั้นมันต้องเป็น infinite แน่เลยหรือบางคนบอกว่าตัวส่วนเป็น infinite หารด้วยตัวส่วนเยอะๆดังนั้นมันต้องเป็น0หรือเปล่าไม่ได้นะครับก็ต้องพยายามกำจัดรูปนี้ออกไปให้ได้ infinite ลบ infinite ก็ห้ามตอบ0คูณ infinite ก็ห้ามตอบ0กำลัง0 1กำลัง infinite infinite กำลัง0พวกนี้ห้ามตอบหมดนะครับฟอร์มพวกนี้ถือว่าเป็นฟอร์มที่กำกวมนะครับแล้วก็ต้องพยายามกำจัดฟอร์มพวกนี้ออกไปให้ได้นะครับเทคนิคในการจัดการกับไอ้พวก indeterminate form นะครับเริ่มต้นเนี่ยก็คือว่าคือฟังก์ชันที่เรากำลังหาเนี่ยนะครับมันเกิด0ส่วน0ก็คือแทนค่าลงไปเนี่ยนะครับแสดงว่าไอ้เจ้าตรงจุด A ตรงนี้เนี่ยมันเป็นรูโหว่วิธีการของเราก็คือว่าเราจะพยายามหาฟังก์ชันที่มีลักษณะเดียวกันเพียงแค่ว่าไอ้เจ้าจุด A ตรงนี้เนี่ยถูกนิยามจนเต็มจะเห็นได้ว่าโอเคถ้าเราหาลิมิตของฟังก์ชันตัวนี้นะครับมันก็หาลิมิตซ้ายนะครับก็วิ่งมาทางนี้หาลิมิตขวาก็มาทางนี้เพราะฉะนั้นถ้าดูจากรูปเนี่ยค่าของลิมิตก็คืออยู่ที่ตรงนี้ถูกไหมครับเพียงแค่ว่าเวลาที่เราหาลิมิตเนี่ยเราแทนค่าลงไปไม่ได้เพราะฉะนั้นในเมื่อเราแทนค่าลงไปไม่ได้เราทำยังไงดีเราหาฟังก์ชันที่มีลักษณะเดียวกันที่มันมีลักษณะแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมบอกว่าผมใช้ฟังก์ชันตัวนี้ซึ่งมีลักษณะเดียวกันเลยนะครับเพียงแค่ว่าผมสามารถหาลิมิตโดยการแทนค่าลงไปได้เพราะฉะนั้นเทคนิคในการจัดการพวก indeterminate form นะครับก็คือพยายามหาฟังก์ชันที่มีลักษณะเดียวกันเข้ามาแล้วก็หาลิมิตของไอ้เจ้าฟังก์ชันตัวใหม่แทนนะครับ